สวัสดีค่ะใกล้เข้าสู่ช่วงหน้าร้อนกันแล้วนะคะวันนี้ก็เลยนำเมนูขนมไทยคลายร้อนมาฝากเพื่อนๆกันค่ะสำหรับเมนูที่จะทำนะคะก็คือเมนูสละลอยแก้วนั่นเองค่ะยิ่งนำไปแช่ตู้เย็นนะคะให้เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะรับรองว่าฟินแน่นอนค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะเราต้องใช้อะไรบ้างส่วนผสมเมนูสละลอยแก้วน้ำสะอาดน้ำตาลทรายสละใบเตยมัดปมเกลือและสุดท้ายน้ำแข็งค่ะสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนแรกนะคะของเมนูสละลอยแก้วกันค่ะอันดับแรกนะคะเดี๋ยวอิงจะคว้านนะคะเอาเม็ดออกก่อนนะคะคว้านเม็ดสละมันก็จะยากนิดนึงนะคะอาจจะต้องใช้แบบความพยายามนิดนึงนะอันนี้เราจะยังไม่คว้านแบบให้ไปถึงสุดเม็ดนะคะเราจะคว้านถึงแค่ครึ่งเดียวพอนะเอาปลายมีดไปถึงแค่ครึ่งหนึ่งของสละพอเพราะว่าเราคว้านให้มันถึงตัวแบบสุดเม็ดเลยไม่ได้นะเพราะว่าสละเนื้อมันน้อยถ้าคว้านถึงแบบตัวสุดเม็ดเลยอ่ะมันจะขาดจากกันแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะคะพยายามเอามีดให้ชิดกับตัวเม็ดมากที่สุดนะคะแล้วก็เอียงมีดประมาณ45องศาระวังมือด้วยนะคะแล้วก็เอาเม็ดออกก็จะได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกเม็ดหนึ่งสำหรับตัวมีดนะคะหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เครื่องเขียนทั่วๆไปเลยเม็ดสละมันจะแบบมีความแบบไม่เท่ากันนะมันจะแบบนูนๆลีๆอะไรเงี้ยมันก็จะยากนิดนึงนี่แบบนี้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวจะขอไปเอาเม็ดออกให้หมดก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำน้ำลอยแก้วกันค่ะเดี๋ยวหลังจากที่เรานำเมล็ดตัวสละออกเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาทำน้ำกันเลยค่ะก็นำหม้อนะคะขึ้นตั้งไฟค่ะแล้วก็ใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือตัดรสนิดนึงนะคะแล้วก็ใบเตยมัดปมค่ะถ้าเพื่อนๆนะคะไม่อยากใช้เป็นใบเตยก็อาจจะใช้เป็นมะลิดอกมะลิก็ได้นะคะแล้วก็หรือไม่ก็ใช้เป็นกลิ่นมะลิหยดลงไปนิดนึงก็ได้แต่ว่ามะลิแนะนำให้เป็นมะลิที่เราปลูกเองนะคะเพราะว่าสมัยนี้มะลิที่ไปซื้อตามตลาดส่วนใหญ่เขาจะแบบใช้พวกสารเคมีอะไรเงี้ยนะเยอะซึ่งเวลาเรามาทำแล้วมันก็จะอาจจะเป็นอันตรายได้นะคะคนให้น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือละลายเลยค่ะตอนนี้นะคะตัวน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือของเราก็ละลายแล้วนะคะแล้วก็น้ำมีกลิ่นหอมใบเตยแล้วก็ตักใบเตยออกได้เลยหลังจากนั้นนะคะก็นำตัวสละค่ะที่เราคว้านเมล็ดออกแล้วนะคะใส่ลงไปเลยค่ะคนให้เข้ากันสักนิดนึงนะคะแล้วก็ปิดไฟเลยหลังจากนั้นนะคะก็พักทิ้งไว้ให้เย็นค่ะเตรียมตัวไปจัดเสิร์ฟแล้วก็ถ้าเพื่อนๆแบบอยากทานแบบแช่เย็นก็ได้นะคะพักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนแล้วก็นำเข้าตู้เย็นแล้วก็ค่อยนำออกมาทานตอนที่เย็นๆค่ะหรือว่าถ้าหากใครนะคะอยากจะแบบทานเป็นไอติมนะคะก็ได้นะเอาไปแช่ฟรีซได้เลยเวลาน้ำออกมาเนี่ยตัวน้ำของเรานะคะก็จะเป็นเกล็ดๆนะคะจะแบบน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ค
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาตักน้ำแข็งใส่กันเลยนะคะสำหรับตัวสลัดนะถ้าเพื่อนๆแบบว่าไม่กินกับน้ำแข็งนะอิงแนะนำให้เอาไปแช่ฟรีซนะแล้วเวลาเอาออกมามันจะเป็นแบบเกล็ดน้ำแข็งอะเด็ดมากค่ะเดี๋ยวเราจะเอาดอกมะลิใส่ลงไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความหอมนะคะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูสละร้อยแก้วของเรานะคะก็เป็น1เมนูขนมหวานไทยนะคะที่เหมาะแก่การรับประทานช่วงหน้าร้อนนี้มากๆเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจอยากจะทำเมนูนี้เข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ของเรา foodtravel.tv ค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ